สวัสดีจ้ากินตำมะขามใจอีปูดองด้วยจ้าแซ่บๆจ้าตำกินแบบบ้านๆมาด้วยจ้ากินแกงห่วงน้ำกันด้วยจ้ากินแล้วกระซวงเลยค่ะแกงห่วงจ้ามาด้วยจ้าตำมะขามสูตรบ้านๆมาด้วยจ้า